เรื่องย่อฉบับเต็มกลิ่นมาลีทางช่องวัน31ทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 นาทีตอนที่1นาจรพยาพิพัฒน์โกษาพระยาพิพัฒน์โกษามีภรรยา3 คนคือคุณหญิงทับทิมแม่บุงหงาและแม่สีไพรแม่สีไพรเกิดตั้งท้องแต่เมื่อผ่านไป9 เดือนแม่สีไพรคลอดลูกกลับตายทำให้แม่สีไพรเสียใจและโกรธมากจึงวางแผนกำจัดแม่บุงหงาและลูกๆโดยการจ้างโหรมาพยากรณ์ว่าลูกทั้งสองของบุงหงาดวงแข็งมากมีผลต่อลูกชายที่จะมาเกิดจึงแนะนำให้แยกทั้งสองออกจากกันค่ำวันนั้นแม่บุงหงาจึงมาแนะนำว่าเธอจะส่งมาลัยไปอยู่ที่หัวเมืองกับมั่นพี่ชายของเธอ8 ปีต่อมาทางคุณหญิงทับทิมและแม่บุงหงาสอนงานบ้านงานเรือนให้กับมาลีจนเธอกลายเป็นแม่หญิงที่เพียบพร้อมวันต่อมาทุกคนไปทำบุญที่วัดแม่สีไพรแกล้งทำอาหารที่แอบใส่ยานอนหลับมาให้แม่บุงหงากินจนเธอสลบไปและแกล้งจัดฉากให้แม่บุงหงานอนกับชายอื่นเมื่อพระยาพิพัฒน์โกษากลับมาเจอก็เข้าใจผิดจึงเคี่ยนตีแม่บุงหงาอย่างหนักท่านเจ้าคุณก็สั่งให้ชดเอาตัวแม่บุงหงาไปขายที่โรงรับชำเราจากนั้นแม่สีไพรก็พูดใส่ไฟว่าท่านเจ้าคุณสั่งให้ชดเอาแม่บุงหงาไปฆ่าปิดปากให้แม่มาลีฟังมาลีจึงรีบตามแม่บุงหงาไปเมื่อมาลีตามไปทันชดก็ฟันแม่บุงหงาแต่ระหว่างที่ชดจะฆ่ามาลีหลวงอินทราบดีก็มาช่วยเอาไว้ได้ทันแม่บุงหงาจึงอุ้มมาลีหนีไปสุดท้ายแม่บุงหงาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวจึงขาดใจตายก่อนตายเธอบอกให้มาลีไปหาลุงมั่นที่เมืองการห้ามกลับเรือนเด็ดขาดและห้ามไว้ใจใครทั้งนั้นอาแสนสินที่อยู่บริเวณนั้นจึงสั่งให้ฝังแม่บุงหงาแล้วเอามาลีมาใช้งานเป็นทาสในเรือนเมื่อหลวงอินทราบดีกลับมาก็ไม่เจอใครเจอแต่ปิ่นปักผมของมาลีเขาจึงเก็บกลับไปที่จวนพระยาพิพัฒน์โกษาทุกคนต่างตามหามาลีแต่ก็ไม่เจอส่วนชดก็มาแจ้งข่าวแม่สีไพรว่าเขาได้ฆ่า2 แม่ลูกนั้นแล้วมาลีมาอยู่กับจีนหุยจึงสอนเรื่องสมุนไพรต่างๆให้กับมาลีเมื่อมาลีโตเธอจึงมีความรู้เรื่องสมุนไพรและเครื่องหอมเป็นอย่างมากหลวงอินทราบดีมาล่าคนร้ายแล้วพลาดท่าเสียทีโดนยิงตกน้ำมาลีมาเห็นเข้าจึงช่วยหลวงอินไว้ตอนที่2หมู่เพิ่มพาหลวงอินทราบดีกลับเรือนแล้วเอาขิงมาใส่แผลให้เพราะเข้าใจว่าเป็นไพรเมื่อคุณหญิงบัวแก้วแม่ของหลวงอินมาเห็นจึงช่วยทำแผลให้หลวงอินจึงบอกกับแม่ว่าเขาพลัดตกน้ำแล้วถูกตอไม้ตำเพื่อไม่ให้แม่เป็นห่วงที่โรงรับชำเรามีคนถูกเฆี่ยนทำให้มาลีนึกย้อนไปถึงตอนที่แม่ของเธอถูกเฆี่ยนมาลีจึงมานั่งเสียใจมาลีมองแหวนดอกแก้วและนึกถึงแม่เพราะแหวนนี้คุณหญิงทับทิมมอบให้กับแม่บุงหงาแม่ของมาลีและแม่บุงหงาก็เอามามอบให้กับมาลีระหว่างที่มาลีกำลังเสียใจแม่อิ่มก็มาถามถึงภูมิหลังของมาลีแต่มาลีก็ยังไม่ยอมเล่าให้ฟังแม่อิ่มจึงเตือนมาลีว่าห้ามหนีออกจากที่นี่เพราะถ้าเจ้าคุณแสนรู้ทุกคนจะเดือดร้อนกันหมดต่อมามาลีคิดหนีขามจึงมาตามจับตัวเธอระหว่างที่มาลีจะถูกจับตัวกลับไปหลวงอินก็มาขวางไว้เมื่อต่อสู้เสร็จหลวงอินก็ไม่เจอมาลีแล้วพบแต่ถุงบุงหงาเขาจึงจำได้ทันทีว่าเป็นหญิงสาวคนเดียวกับที่ช่วยชีวิตเขาไว้ที่เรือนของพระยาพิพัฒน์โกษาพระยาพิพัฒน์โกษาล้มป่วยเพราะยังรักและเป็นห่วงมาลีมากส่วนมาลีที่หนีมาก็แอบกลับมาที่เรือนแล้วแอบเห็นว่าแม่สีไพรกำลังคบชู้กับชดแนะนำให้กำจัดพระยาพิพัฒน์โกษาเพื่อทั้งสองจะได้อยู่ด้วยกันเมื่อมาลีได้ยินก็ตกใจมากจนพลัดตกบันไดทำให้แม่สีไพรและชดรู้ตัวมาลีหนีมาจนพบกับขวัญบ่าวสนิทในเรือนขวัญจึงช่วยถ่วงเวลาและปล่อยให้มาลีรีบหนีไปแม่สีไพรเก็บผ้าที่มาลีทำตกไว้เมื่อดมดูก็รู้ว่าเป็นกลิ่นของมาลีสีไพรจึงมั่นใจว่ามาลียังไม่ตาย
ที่โรงรับชำเราถามกลับมาบอกเจ้าคุณแสนว่ามาลีหนีไปเจ้าคุณแสนจึงเคี่ยนตีและบีบบังคับให้ทุกคนบอกว่ามาลีหนีไปที่ไหนเจ้าคุณแสนเกือบฆ่าหุยอินและบัวผันตายมาลีก็กลับมาพอดีเมื่อเจ้าคุณแสนเห็นมาลีก็พอใจในตัวมาลีมากเพราะเธอสวยและมีกลิ่นกายหอมคืนนั้นมาลีถูกพาตัวมาให้เจ้าคุณแสนแต่ก่อนเข้ามาเธอกินน้ำรากดอกแก้วทำให้มีระดูเมื่อเจ้าคุณแสนเห็นก็โมโหและโวยวายกลับไปทางด้านหลวงอินก็คุยกับหมู่เพิ่มว่าผู้หญิงที่ช่วยเขาเอาไว้กับผู้หญิงที่เขาช่วยในวันนี้เป็นคนคนเดียวกันและหลวงอินก็ยังมั่นใจอีกว่าคนที่ทำร้ายเขาจนตกน้ำกับคนที่ทำร้ายผู้หญิงคนนั้นเป็นคนคนเดียวกันพอเขาจำรอยสักที่คอได้ระหว่างนั้นแม่หญิงบัวแก้วก็เข้ามาแล้วบอกว่าเธอจะให้แม่บุปผาคู่ใหม่ของหลวงอินมาอยู่ที่เรือนแต่หลวงอินก็ตัดบทและรีบเข้านอนไปวันต่อมามาลีและอิ่มมาซื้อผ้าที่ตลาดเจ้าคุณแสนจึงสั่งให้ขามมาคุมระหว่างนั้นหลวงอินมาที่ตลาดแล้วขามก็จำได้ขามจึงรีบหนีไปมาลีกับอิ่มจึงไปซื้อผ้าที่อื่นเมื่อหลวงอินกลับมาที่เรือนก็พบว่าแม่บุปผาคู่ใหม่มารออยู่แล้วตอนที่3หลวงอินตัดสินใจพูดกับแม่บุปผาตรงๆเพราะอยากให้เธอตัดใจจากเขาเมื่อหมู่เพิ่มเห็นจึงมาเตือนหลวงอินว่าเขาพูดแรงเกินไปแต่หลวงอินก็ไม่สนใจคืนนั้นเจ้าคุณแสนให้มาลีมาปรนนิบัติโดยหวังจะใช้ชมดเช็ดกับมาลีเพื่อให้เธอร้อนรุ่มส่วนหลวงอินก็มาที่โรงรับชำเราเพื่อตามสืบเรื่องของขามเมื่อมิงรู้ก็รีบออกตามหาหลวงอินจึงหลบเข้าไปที่ห้องหนึ่งส่วนมาลีก็วางยาเจ้าคุณแสนแต่ด้วยฤทธิ์ของชมดเช็ดทำให้เธอร้อนรุ่มจากนั้นแม่อิ่มก็พามาลีไปไว้ที่ห้องหนึ่งแล้วตนก็มาปรนนิบัติเจ้าคุณแสนแทนแต่ห้องที่มาลีเข้าไปกลับมีหลวงอินอยู่ก่อนแล้วหลวงอินดีใจมากที่ได้เจอมาลีอีกครั้งแต่ด้วยฤทธิ์ของชมดเช็ดทำให้ทั้งสองมีอะไรกันแม่บุปผาตื่นขึ้นมาทำข้าวเหนียวหัวงอกให้หลวงอินแต่เช้ามืดแต่หมู่เพิ่มกับแจ้งว่าหลวงอินไปราชการด่วนแล้วทางด้านหลวงอินเมื่อตื่นขึ้นมาก็มอบอัฐให้กับมาลีแต่เธอไม่รับเพราะเธอไม่ใช่หญิงงามเมืองแล้วมาลีก็รีบออกจากห้องไปแม่อิ่มมาเจอมาลีที่กำลังร้องไห้ก็งงมาลีจึงตัดบทแล้วรีบเดินจากไปส่วนหลวงอินก็ออกมาจากห้องจึงฝากอัฐให้กับมาลีเมื่อหลวงอินกลับมาที่เรือนก็พบกับคุณหญิงบัวแก้วและแม่บุปผาพอดีบุปผาจึงเอาอาหารที่ทำไว้มาให้หลวงอินชิมแต่หลวงอินกลับพูดตรงๆว่าผู้หญิงหัวอ่อนไม่คู่ควรที่จะมาเป็นคู่ครองบุปผาจึงขอตัวไปเก็บดอกมะลิหมู่เพิ่มตามมาปลอบใจบุปผาแต่บุปผายังไม่ละความพยายามจึงแอบสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับหลวงอินจากหมู่เพิ่มทางด้านเจ้าคุณแสนก็ภูมิใจที่ได้เปิดพรหมจรรย์มาลีแล้วจึงสั่งให้มิ่งจัดประมูลมาลีที่โรงรับชำเราคืนนี้เลยหมู่เพิ่มมาทำงานแล้วได้รับใบปลิวที่ประมูลมาลีคืนนี้จึงเอามาให้หลวงอินดูหลวงอินจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับหมู่เพิ่มฟังจากนั้นหลวงอินและหมู่เพิ่มกำลังจะไปที่โรงรับชำเราแต่ก็ถูกคุณหญิงบัวแก้วและแม่บุปผามาขวางไว้หลวงอินจึงให้หมู่เพิ่มถ่วงเวลาไม่ให้ใครเข้าห้องของเขาจนกว่าจะเช้าจากนั้นหลวงอินก็ปีนหน้าต่างหนีไปที่โรงรับชำเราตอนที่4ที่โรงรับชำเรากำลังประมูลมาลีกันอยู่หลวงอินก็เข้ามาประมูลตัดหน้าด้วยเงิน1ช่างสร้างความไม่พอใจให้กับคุณพระวิจิตรเป็นอย่างมากระหว่างที่หลวงอินและมาลีกำลังคุยกันคุณพระวิจิตรทำร้ายแม่อินมาลีจึงเข้าไปห้ามแต่ถูกคุณพาวิจิตรทำร้ายหลวงอินจึงเข้าไปช่วยแล้วพาคุณพาวิจิตรกลับไปเมื่อหลวงอินกลับมาก็มาไต่ถามประวัติของมาลีเล่าให้ฟังแค่บางส่วนแต่ก็ยังไม่ยอมเล่าที่มาของแหวนดอกแก้วหลวงอินจึงเข้าใจไปเองว่ามาลีมีคนในใจแล้วด้วยความน้อยใจและเสียใจหลวงอินจึงตัดขาดกับมาลีทำให้มาลีเสียใจมาก
เมื่อหลวงอินกลับมาที่เรือนและปีนหน้าต่างกลับมาก็พบว่าคุณหญิงบัวแก้วเข้ามารออยู่แล้วทำให้หลวงอินตกใจมากคุณหญิงบัวแก้วจึงจะเคี่ยนหลวงอินจึงกล่าวขอโทษและรับปากว่าจะทำทุกอย่างตามที่แม่ต้องการที่เรือนพญาพิพัฒน์โกษาท่านเจ้าคุณถูกผ่องคนของแม่ศรีไพรวางยาทำให้อาการทรุดจนต้องตามหมอหลวงเมื่อคุณหญิงทับทิมมาก็พบว่าเป็นหมอคนใหม่แม่ศรีไพรจึงบอกว่าจะให้ผ่องต้มยาให้แต่คุณหญิงทับทิมเอะใจจึงตัดบทแล้วบอกว่าเธอจะให้คนของเธอต้มเองแม่ศรีไพรจึงยอมหลวงอินมาทำบุญที่วัดกับคุณหญิงบัวแก้วและแม่บุปผาจากนั้นคุณหญิงบัวแก้วก็ขอเลิกแต่งงานระหว่างหลวงอินกับแม่บุปผาแต่หลวงอินไม่ยอมแต่งและออกไปทำงานที่กรมทันทีทำให้คุณหญิงบัวแก้วโกรธมากเจ้าคุณแสนตามให้มาลีมาพบเพื่อทำข้อตกลงลับว่าจะประมูลขายขาดมาลีพร้อมยื่นข้อเสนอว่าถ้ามาลีไม่ทำตามเจ้าคุณแสนจะฆ่าจินหุยและแม่อิ่มทิ้งจนสุดท้ายมาลีก็ต้องทำตามข้อตกลงนี้เพื่อความปลอดภัยของทุกคนหลวงอินส่งหมู่เพิ่มไปสืบจนได้ความมาว่าวันนี้จะมีการขนฝิ่นล็อตใหญ่หลวงอินจึงจัดเตรียมรับมือกับเรื่องนี้ทันทีระหว่างที่หลวงอินจะนำเอกสารลับไปเก็บที่เรือนพบกับเจ้าคุณแสนจึงแกล้งชวนหลวงอินไปประมูลขายขาดมาลีในคืนนี้ทำให้หลวงอินต้องคิดหนักเมื่อหลวงอินกลับมาที่เรือนก็ตั้งใจจะไปประมูลมาลีคืนนี้แต่เงินไม่พอจึงให้หมู่เพิ่มไปดูต้นทางทำแม่ของเขาออกจากห้องพระให้ส่งสัญญาณมาบอกเมื่อหมู่เพิ่มมาเฝ้าจึงมาคุยกับแม่บุปผาว่าโกรธคุณหลวงไหมแม่บุปผาจึงบอกว่าไม่โกรธและเธอก็เข้าใจคุณหลวงและแม่บุปผาก็กล่าวขอบคุณหมู่เพิ่มที่เป็นห่วงเธอคืนนั้นหลวงอินมาที่โรงรับชำเรากับหมู่เพิ่มเพื่อประมูลซื้อมาลีแต่ระหว่างที่ประมูลหลวงอินก็ออกไปจับพวกค้าฝิ่นตอนที่ 5 หลวงอินจับพวกค้าฝิ่นแต่ไม่เจอปืนไฟเพราะพวกนั้นรู้ตัวจึงแยกขนปืนไฟไปอีกทางมิ่งรีบกลับมาแจ้งข่าวเจ้าคุณแสนที่โรงรับชำเราจากนั้นหลวงอินก็รีบกลับมาประมวลมาลีด้วยเงิน12ชั่งสุดท้ายหลวงอินก็ประมวลมาลีมาได้สำเร็จเจ้าคุณแสนเรียกมาลีมาพบแล้วสั่งให้เธอไปเอาเอกสารลับจากหลวงอินมาให้มาลีคิดหนักเพราะเท่ากับเธอต้องทรยศหลวงอินแต่สุดท้ายมาลีก็ตัดสินใจที่จะทำแลกกับที่เจ้าคุณแสนต้องปล่อยจีนหุยแม่อิ่มและหญิงงามเมืองทุกคนในโรงรับชำเราให้เป็นอิสระเจ้าคุณแสนอึ้งกับข้อแลกเปลี่ยนของมาลีแต่ก็ต้องยอมทำตามข้อตกลงนั้นเจ้าคุณแสนเอาเรื่องมาแจ้งนายใหญ่จึงเร่งให้เอาเอกสารลับมาให้ได้ภายใน7 วันถ้าได้เอกสารมาแล้วก็ให้ฆ่าหลวงอินเสียถ้าเจ้าคุณแสนทำสำเร็จจะอวยยศให้เป็นสมุหานายกพระยาจักรีเช้าวันต่อมาคุณหญิงบัวแก้วตามหากำปั่นที่หายไปแม่บุปผาจึงมาแจ้งว่าคุณหลวงยังไม่กลับเรือนตั้งแต่เมื่อวานทำให้คุณหญิงบัวแก้วโกรธมากที่โรงรับชำเรามาลีลาทุกคนแล้วกลับเรือนไปกับหลวงอินเมื่อหลวงอินมาถึงที่เรือนก็ตั้งใจจะบอกแน่ว่าเขารับมาลีมาเป็นเมียแต่พอขึ้นเรือนมาคุณหญิงบัวแก้วก็เข้าใจว่าหลวงอินซื้อมาลีมาเป็นบ่าวจึงแนะนำว่าแม่บุปผาคือคู่หมายของหลวงอินเมื่อคุณหญิงบัวแก้วรู้ว่าซื้อมาลีมา12ชั่งก็ให้เอามาลีไปคืนแล้วหลวงอินก็บอกแม่ว่ามาลีมีความรู้เรื่องเครื่องหอมคุณหญิงบัวแก้วจึงสนใจและรับมาลีมาเป็นบ่าวแล้วให้เธอไปอยู่ที่โรงกระดาษด้านหลังจากนั้นคุณหญิงบัวแก้วก็เรียกหลวงอินให้ไปคุยเพื่อซักถามประวัติของมาลีจากนั้นคุณหญิงก็ขอร้องและยื่นข้อเสนอว่าตอนนี้ให้หลวงอินศึกษาดูใจกับบุปผาไปก่อนและขอให้หลวงอินอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมาลีเพื่อรักษาน้ำใจของแม่บุปผาถ้าหลวงอินแต่งงานและยกตำแหน่งเมียกลางเมืองให้กับบุปผาแล้วจะยกมาลีมาเป็นเมียบ่าวก็ได้หลวงอินจึงจำใจต้องตบปากรับคำไปก่อนแม่บุปผาไปหามาลีที่โรงกระดาษมาลีกำลังทำความสะอาดและไล่หนูอยู่ทำให้บุปผาตกใจแฟงจึงรีบมาฟ้องคุณหญิงบัวแก้วแล้วใส่ไฟต่างๆนานาแม่บุปผาจึงเล่าความจริงทั้งหมดให้คุณหญิงบัวแก้วฟัง
คุณหญิงจึงตัดสินว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดแล้วให้มาลีมาฝึกงานกับแฟงจึงสั่งให้มาลีซักผ้าแต่มาลีก็ทำได้ดีและซักผ้าเสร็จตามเวลาที่กำหนดทำให้แฟงโมโหจึงมาโกหกคุณหญิงบัวแก้วว่ามาลีทำงานไม่ดีและสอนยากแม่บุปผาจึงมาช่วยพูดว่างานบ้านงานเรือนต้องค่อยๆสอนจะให้เก่งภายในวัน2 วันคงจะไม่ได้ส่วนหลวงอินก็ได้แต่แอบดูอยู่ห่างๆด้วยความเป็นห่วงกว่าจะซักผ้าเสร็จก็มืดแล้วมาลีจึงอาบน้ำระหว่างที่มาลีกำลังอาบน้ำหลวงอินก็เข้ามาหาด้วยความตกใจมาลีจึงรีบเข้าห้องไปทางด้านแม่บุปผาก็เอาน้ำชามาให้จึงปลุกหมู่เพิ่มให้ไปดูหลวงอินที่ครัวไฟเพราะกลัวไฟจะไม่เสียก่อนคุณหญิงเรียกแฟงมาคุยเพราะบ่าวทุกคนต่างชมว่ามาลีทำงานดีทำให้แฟงโดนดุระหว่างนั้นมีเสียงดังมาจากครัวไฟคุณหญิงจึงลงมาดูพบว่าหลวงอินมาหาอะไรกินเองคุณหญิงบัวแก้วจึงให้บ่าวช่วยจัดสำรับให้จากนั้นหลวงอินก็ให้หมู่เพิ่มมาตามมาลีไปพบระหว่างนั้นมิ่งก็แอบเข้ามาหามาลีเพื่อเร่งให้เธอหาเอกสารลับและต้องหาให้ได้ภายใน7 วันแต่หมู่เพิ่มเข้ามาเสียก่อนมิ่งจึงรีบกลับออกไปเมื่อมาลีมาพบหลวงอินจึงกล่าวขอโทษกับเรื่องที่เขาเข้าไปตอนเธออาบน้ำและขอให้มาลีอดทนเพื่อชนะใจคุณหญิงบัวแก้วจากนั้นเขาก็ปล่อยให้มาลีกินข้าวในห้องหนังสือและเขาก็ออกไปคุยกับแม่ตอนที่6เมื่อหลวงอินกลับมาที่หอหนังสือก็ไม่พบมาลีแล้วที่จวนพระยาพิพัฒน์โกษาม้วนเห็นผ่องใส่อะไรในหม้อยาของท่านเจ้าคุณจึงจะยกหม้อยาไปฟ้องผู้หญิงทับทิมแต่แม่ศรีไพรมาขวางทำให้หม้อยาตกแตกแม่ศรีไพรจึงตบตีม้วนและอ้างว่าม้วนทำหม้อยาหกใส่ตนจึงตบตีม้วนคุณหญิงทับทิมเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงสั่งให้ม้วนไปเอายาจากหมอหลวงใหม่แล้วไปต้มที่หน้าห้องหนังสือแม่ศรีไพรโกรธที่ถูกจับได้จึงตบตีผ่องที่ทำไม่สำเร็จแล้วสั่งให้ผ่องจับตาดูม้วนไว้ไม่ให้เอาเรื่องนี้ไปบอกใครแม่ศรีไพรจึงคิดแผนกับชดว่าเธอจะใส่ยาให้ท่านเจ้าคุณป่วยหนักแล้วโทษว่าเป็นความผิดของคุณหญิงทับทิมที่ดูแลเรื่องยาเมื่อคุณหญิงทับทิมหมดอำนาจตนจะได้ขึ้นเป็นใหญ่ในตัวแทนมาลีทำงานในครัวเสร็จก็มาบอกกับหมู่เพิ่มว่าจะกลับไปเอาของที่โรงรับชำเราแล้วรีบตัดบทออกไปหมู่เพิ่มจึงมาแจ้งหลวงอินว่ามาลีกลับไปที่โรงรับชำเราเมื่อหลวงอินรู้ก็รีบตามแม่มาลีมาที่โรงรับชำเราแต่จีนหุ้ยกับแม่อิ่มบอกว่ามาลีกลับไปแล้วหลวงอินจึงมั่นใจว่าแม่มาลีไม่ได้มาที่โรงรับชำเราระหว่างที่ม้วนต้มยาให้พระยาพิพัฒน์โกษาก็มีคนแอบมาใส่ยาเมื่อคุณหญิงทับทิมเอายาไปให้ท่านเจ้าคุณกินท่านเจ้าคุณกลับไม่กินเพราะรู้สึกว่ากินยาไปก็ไม่ดีขึ้นมีแต่จะแย่ลงคุณหญิงทับทิมจึงให้งดไปก่อนท่านเจ้าคุณจึงปรับทุกข์กับคุณหญิงทับทิมว่าคิดถึงมาลีแล้วหวังให้เธอยังมีชีวิตอยู่มาลีแอบมาที่เรือนพระยาพิพัฒน์โกษาจนชดเกือบเห็นแต่ขวัญก็มาช่วยไว้จากนั้นขวัญก็มาคุยกับมาลีว่าท่านเจ้าคุณป่วยตั้งแต่มาลีกับแม่จากไปมาลีจึงฝากบุงหงานำไปให้ท่านเจ้าคุณและบอกว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ขวัญจึงเอาบุงหงาไปให้ท่านเจ้าคุณเมื่อเห็นขวัญมาคุณหญิงทับทิมจึงฝากขวัญเฝ้าท่านเจ้าคุณหมวนจึงฝากกากยาไปทิ้งและกำชับว่าอย่าให้บ่าวของศรีไพรเห็นเพราะไม่อยากมีปัญหาอีกเมื่อท่านเจ้าคุณเห็นบุงหงารำไปและดมดูก็จำได้แต่ระหว่างนั้นบ่าวข้างล่างมีเสียงเอะอะท่านเจ้าคุณจึงให้ขวัญรีบไปดูรานมาลีกำลังถูกบ่าวไล่จับแต่ขวัญก็มาช่วยไว้ได้ทันแล้วเอารากไม้ยาของท่านเจ้าคุณมาให้มาลีแล้วบอกให้มาลีรีบหนีออกไปส่วนขวัญก็แกล้งมานอนสลบเพื่อตบตาทุกคนจากนั้นขวัญก็รีบมาแจ้งว่ามาลีปลอดภัยแล้วขวัญก็เล่าทุกอย่างให้ท่านเจ้าคุณฟังท่านเจ้าคุณจึงดีใจมากที่มาลียังไม่ตายเมื่อศรีไพรกลับมาชดก็รีบรายงานแม่ศรีไพรจึงสั่งเฆี่ยนบ่าวไพร่แต่คุณหญิงทับทิมเข้ามาห้ามไว้แม่ศรีไพรจึงให้ผ่องมาเฆี่ยนแทนบ่าวที่ทำผิดจากนั้นแม่ศรีไพรก็กำชับชดให้จัดเวรยามให้แน่นหนาเพราะกลัวว่ามาลีจะแอบลักลอบเข้ามาในจวนเพื่อไปพบกับท่านเจ้าคุณมาลีกลับมาที่จวนหลวงอินจึงเข้ามาสอบถามว่ามาลีไปที่ไหนมา
แต่มาลียังยืนยันว่าไปที่โรงรับชำเรามาแล้วตัดบทไปช่วยงานในครัวเมื่อมาลีกลับมาทำงานในครัวแฟงก็มาหาเรื่องและสั่งทำโทษมาลีโดยให้เธอทำกับข้าวเลี้ยงบ่าว20 คนรวมทั้งล้างจานและทำความสะอาดครัวเพียงคนเดียวหลวงอินมาทำงานและสืบจนรู้ว่าที่เมืองปากน้ำมีที่ที่ขนถ่ายสินค้าเลี่ยงอากรที่รู้กันเฉพาะพวกที่เลี่ยงอากรและคนที่ลักลอบจะซื้อปืนก็จะซื้อกันที่นั่นมิ่งมาแจ้งข่าวเจ้าคุณแสนว่ามาลีออกจากจวนหลวงอินแต่ไม่ได้มาหาเจ้าคุณแสนหรือไปที่โรงรับชำเราเจ้าคุณแสนจึงมั่นใจว่ามาลีอาจมีคนรู้จักอยู่ที่พระนครนี้จึงให้มิ่งคอยจับตาดูมาลีไว้ถ้ามาลีออกจากจวนคราวหน้าให้จับตัวมาลีมาหาเขาขุนเทพลูมาหาเจ้าคุณแสนเพื่อมาแจ้งข่าวทั้งหมดของหลวงอินให้เจ้าคุณแสนฟังเจ้าคุณแสนจึงตบหน้าขุนเทพลูที่ทำงานพลาดครั้งใหญ่และขู่ไว้ว่าถ้าเขาทำงานพลาดอีกเจ้าคุณแสนจะจัดการขั้นเด็ดขาดที่จวนหลวงอินมาลีและบุปผาต่างทำอาหารพอถึงเวลาอาหารคุณหญิงบัวแก้วก็ชิมฝีมือของแม่บุปผาแล้วบอกให้ฝึกฝีมือบ่อยๆสักพักแม่มาลีก็ยกสำรับอาหารขึ้นมาเมื่อทุกคนชิมก็บอกว่าอร่อยมากเมื่อกินอาหารเสร็จคุณหญิงบัวแก้วจึงกำชับให้แฟงให้แม่บุปผาฝึกมือบ่อยๆเพราะฝีมือยังไม่ดีแต่สำรับของมาลีอาหารอร่อยมากคุณหญิงบัวแก้วจึงไม่แปลกใจที่หลวงอินติดใจมาลีมากเมื่อมาลีล้างจานและทำความสะอาดครัวเสร็จกำลังจะกินข้าวแฟงก็เอาข้าวและกับข้าวทั้งหมดไปทิ้งทำให้มาลีทั้งโกรธและหิวคืนนั้นหลวงอินเอาสำรับอาหารมาให้มาลีเพราะรู้ว่ามาลีหิวแล้วหลวงอินก็ขอโทษที่พาเธอมาลำบากและขอให้เธออดทนเพื่อเขาตอนที่7แม่บุปผามาคุยกับมาลีเรื่องน้ำปรุงและเรื่องของหลวงอินแม่บุปผาจึงขอให้มาลีมาสอนเธอทำน้ำปรุงวันต่อมามาลีจึงมาสอนแม่บุปผาทำน้ำปรุงโดยมีคุณหญิงบัวแก้วดูแลอย่างใกล้ชิดและกำชับให้มาลีสอนเคล็ดลับทั้งหมดให้กับแม่บุปผาด้วยมาลีจึงยอมทำตามคุณหญิงบัวแก้วบอกว่าที่เธอรับมาลีเข้ามาในจวนก็เพราะอยากให้มีคนปรุงน้ำปรุงประจำจวนเพราะสอนใครไปก็ไม่ได้ความสักคนและยังกำชับให้มาลีสอนเรื่องน้ำปรุงทั้งหมดให้กับแม่บุปผาเพราะต่อไปหน้าที่ทำน้ำปรุงจะยกให้แม่บุปผาทำให้สถานะของมาลีสั่นคลอนมากขึ้นระหว่างอยู่บนเรือนมาลีก็หาโอกาสเข้าไปเอาเอกสารรับมาจนได้มิ่งที่รออยู่จึงย้ำให้มาลีรีบเอาเอกสารไปให้เจ้าคุณแสนที่หน้าโรงรับชำเรามีคนลอบทำร้ายดิชาร์ดคนที่เคยให้ข้อมูลหลวงอินเมื่อหลวงอินและหมู่เพิ่มมาเห็นดิชาร์ดก็โดนแทงแล้วดิชาร์ดบอกว่าพวกนั้นคิดว่าเขาเป็นคนของหลวงอินแล้วพวกนั้นกำลังจะขนปืนเข้าบางกอกแต่ระหว่างที่หลวงอินกำลังคุยกับดิชาร์ดหลวงอินก็เหลือบไปเห็นมาลีที่แอบตามมิ่งมาหาเจ้าคุณแสนพอดีมาลีเอาเอกสารลับมาให้เจ้าคุณแสนเมื่อเจ้าคุณแสนเปิดดูกลับเป็นเอกสารขนฝิ่นไม่ใช่เอกสารขนปืนเถื่อนแต่บนเอกสารมีตราประทับเหมือนกันมาลีจึงเข้าใจผิดเจ้าคุณแสนให้โอกาสมาลีอีกครั้งถ้าทำพลาดอีกเขาจะตัดหัวจีนหุ้ยมาลีจึงขอเวลาเพิ่มเพราะการจะขึ้นไปที่หอหนังสือนั้นยากมากมาลีเอาเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้จีนหุ้ยฟังระหว่างนั้นแม่อิ่มก็ต้มกากยาที่เอามาจากเรือนพระยาพิพัฒน์โกษามาให้เมื่อจีนหุ้ยทดสอบดูก็รู้ว่ามีตัวยาแปลกบางอย่างที่หากินติดต่อกันเกิน 5-7 วันอาจตายได้จากนั้นจีนหุ้ยก็จัดตัวยาแก้พิษให้และกำชับไม่ให้กินยาตัวนั้นอีกจากนั้นมาลีก็มาหาขวัญที่เรือนพระยาพิพัฒน์โกษาแล้วบอกว่ายาตัวนั้นมีสารพิษห้ามให้ท่านเจ้าคุณกินอีกแล้วเอายาลูกกลอนถอนพิษมาให้ในเวลานี้ไม่มีคนอยู่ขวัญจึงพามาลีขึ้นเรือนไปหาท่านเจ้าคุณมาลีคุยกับท่านเจ้าคุณไม่นานก็รีบกลับออกไปเมื่อมาลีกลับมาที่จวนหลวงอินก็มารออยู่แล้วแต่มาลีก็ยังไม่เล่าอะไรให้หลวงอินฟังหลวงอินจึงน้อยใจกลับไปที่จวนพระยาพิพัฒน์โกษาแม่ศรีไพรพยายามให้ท่านเจ้าคุณกินยาที่ตัวเองต้มมาแต่ท่านเจ้าคุณไม่ยอมกินเมื่อคุณหญิงทับทิมมาเห็นจึงไล่แม่ศรีไพรออกไป
ที่จวนหลวงอินแฝงมาหาเรื่องมาลีที่หนีงานไปเมื่อหลวงอินมาเห็นจึงพาทุกคนมาให้คุณหญิงบัวแก้วตัดสินเมื่อจวนตัวหลวงอินจึงอ้างว่าเขาใช้มาลีไปซื้อตะโก้เผือกที่ตลาดให้จากนั้นคุณหญิงก็บ่นว่าหน้าตีสักทีแฟงจึงเคี่ยนมาลีไป1 ทีหลวงอินโกรธแฟงมากจึงขอให้แม่ไม่เคี่ยนบ่าวในเรือนอีกจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำงานมาลีมาใส่ยาที่แผลหลวงอินจึงมาช่วยทายาแล้วบอกมาลีว่าเขาจะไปทำธุระที่บางกอกแล้วจะรีบกลับจากนั้นหลวงอินก็มาแจ้งข่าวเรื่องไปบางกอกกับคุณหญิงบัวแก้วชดมานั่งหลิ่นเหล้าคนเดียวที่ตลาดแม่อิ่มผ่านมาเจอจึงแวะคุยด้วยจึงเผลอหลุดปากเล่าเรื่องมาลีให้ชดฟังเมื่อแม่อิ่มกลับมาที่โรงรับชำเราแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบมาผากลนจึงเล่าทั้งหมดให้จีนหุ้ยฟังจีนหุ้ยจึงบอกให้แม่อิ่มรีบไปแจ้งข่าวมาลีให้ระวังตัวแต่ห้ามให้คนในจวนรู้ว่าแม่อิ่มเป็นใครและมาจากไหนตอนที่ 8 หลวงอินรีบมาขวางพวกขนปืนเถื่อนแต่เมื่อมาถึงกลับไม่พบใครแล้วจึงรู้ได้ทันทีว่าพวกมันเปลี่ยนเส้นทางขนปืนที่จวนหลวงอินมาลีแอบมาขโมยเอกสารลับคุณหญิงบัวแก้วเห็นผิดสังเกตจึงให้แฟงเข้าไปดูในหอหนังสือแต่ก็ไม่เจอใครมาลีที่หลบออกมาได้ทันก็มาเจอกับแม่บุปผาแม่บุปผาจึงไปถามว่ามาลีขึ้นมาทำอะไรระหว่างที่มาลีกำลังจวนตัวก็ได้ยินเสียงโวยวายจากครัวไฟจึงรีบไปดูแฟงจับได้ว่าผันไม่ใช่ผู้ชายจึงไล่แม่อิ่มและผันออกจากจวนมาลีจึงอาสาไปส่งเพื่อเอาเอกสารลับไปให้เจ้าคุณแสนเมื่อเจ้าคุณแสนได้เอกสารลับเรื่องปืนก็รีบเผาทิ้งมาลีจึงทวงสัญญาเจ้าคุณแสนจึงตอบตกลงแล้วให้มาลีกลับไปส่วนเจ้าคุณแสนก็สั่งให้มิ่งไปฆ่าหลวงอินเมื่อมาลีที่แอบฟังอยู่ได้ยินก็ตกใจมากที่จวนหลวงอินคุณหญิงบัวแก้วบอกกับหลวงอินว่ามาลีไปส่งญาติทำให้หลวงอินแปลกใจเพราะมาลีไม่มีญาติจากนั้นหลวงอินก็ออกมาตามมาลีระหว่างทางหลวงอินถูกพวกมิ่งลาบทำร้ายขุนเทพลูยิงธนูใส่หลวงอินทำให้หลวงอินพลาดท่าแต่หมู่เพิ่มก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทันหลวงอินจึงรีบหนีไปทางด้านมาลีก็กำลังจะกลับจวนหลวงอินแต่ก็พบกับชดที่มาดักรออยู่เสียก่อนหลวงอินมาช่วยมาลีเอาไว้ได้ทันแต่หลวงอินก็เจ็บหนักมากเมื่อกลับถึงจวนหลวงอินก็สลบไปคุณหญิงบัวแก้วโกรธมากจึงไล่มาลีออกจากจวนเพราะคิดว่ามาลีเป็นต้นเหตุที่ทำให้หลวงอินต้องเจ็บหนักขนาดนี้แต่หมู่เพิ่มก็มาขอโทษแทนที่ดูแลคุณหลวงไม่ดีผู้หญิงบัวแก้วจึงเคี่ยนหมู่เพิ่มชดที่บาดเจ็บหนักกลับมาหาแม่ศรีไพรแม่ศรีไพรจึงให้ชดไปรักษาตัวที่อื่นก่อนเพื่อไม่ให้ใครสงสัยชดที่แค้นมากจึงตั้งใจจะกลับมาแก้แค้นมาลีและหลวงอินเมื่อหลวงอินรู้สึกตัวก็ขอให้แม่ช่วยยกโทษให้กับหมู่เพิ่มผู้หญิงบัวแก้วจึงให้หมู่เพิ่มมาเฝ้าหลวงอินส่วนแม่บุปผาก็มาบอกกับมาลีว่าหลวงอินปลอดภัยแล้วมาลีดีใจมากแต่ก็ยังเอาแต่โทษเป็นความผิดของตนหลวงอินยังสลึมสลือเฝ้าถามหาแต่มาลีแม่บุปผามาเยี่ยมหลวงอินจึงเอายามาให้หมู่เพิ่มด้วยคุณแทบลูมาแจ้งข่าวเจ้าคุณแสนทำให้เจ้าคุณแสนโกรธมากที่ฆ่าหลวงอินไม่สำเร็จเมื่อหลวงอินฟื้นขึ้นมาก็มาคุยกับหมู่เพิ่มว่าเขาสงสัยว่าพวกที่มาดักทำร้ายมาลีกับพวกที่มาดักทำลายตนเป็นคนละพวกกันจึงให้หมู่เพิ่มไปสืบผู้หญิงบัวแก้วกำลังหาคนไปซื้อยาให้กับหลวงอินแม่บุปผาจึงอาสาไปซื้อให้แม่บุปผาจึงให้หมู่เพิ่มไปส่งเพราะเขากำลังจะไปแจ้งข่าวหลวงอินที่นครบาลพอดีที่จวนหลวงอินมาลีทำข้าวต้มขึ้นไปให้หลวงอินกินตอนแรกหลวงอินจะไม่กินเพราะเห็นข้าวต้มก็กินจนหมดจากนั้นแฟงก็มาถามว่าใครเป็นคนทำเนียนจึงรับว่าตนเป็นคนทำเองแต่แฟงก็ยังไม่เชื่อหลวงอินมาหามาลีที่โรงกระดาษเพื่อขอบคุณที่ทำอาหารขึ้นไปให้จากนั้นหลวงอินก็มอบของรับขวัญให้กับมาลีหลวงอินไต่ถามเกี่ยวกับประวัติของมาลีอีกครั้งแต่มาลีก็ยังไม่ยอมเล่าให้หลวงอินฟังทางด้านหมู่เพิ่มเมื่อพาแม่บุภามาซื้อยาเสร็จก็ขอแยกตัวให้ทองดีพาแม่บุภากลับ
จากนั้นหมู่เพิ่มก็มาหาแม่อิ่มเพื่อแอบถามประวัติมาลี ตอนที่ 9 หมู่เพิ่มมาสืบประวัติของมาลีกับแม่อิ่ม แม่บุปผาที่ตามมาเห็นจึงโกรธหมู่เพิ่มด้วยความเข้าใจผิดจึงมารอหมู่เพิ่มที่ท่าน้ำเมื่อหมู่เพิ่มได้ข้อมูลแล้วจึงรีบกลับมาแม่บุปผาที่รออยู่จึงซักถามว่าแม่มาลีมาจากโรงรับชำเราใช่ไหมหมู่เพิ่มจึงจำเป็นต้องตอบตามความเป็นจริงและขอร้องให้แม่บุปผาอย่าบอกคุณหญิงบัวแก้วทำให้แม่บุปผาโกรธหมู่เพิ่มจึงตามมาขอโทษจากนั้นแม่บุปผาจึงทายาที่หลังให้กับหมู่เพิ่มที่จวนหลวงอินคุณหญิงบัวแก้วที่เห็นว่าเย็นแล้วแม่บุปผายังไม่กลับจึงมายืนรอกับแฟงเมื่อแม่บุปผากลับมาถึงท่าน้ำก็เผลอสะดุดล้มหมู่เพิ่มจึงเข้ามาช่วยจึงทำให้หมู่เพิ่มทับแม่บุปผาเมื่อแม่บุปผากลับขึ้นมาบนจวนก็ถูกคุณหญิงบัวแก้วเอะยกใหญ่แล้วคุณหญิงบัวแก้วก็หมายมั่นจะรีบไปขอเลิกแต่งงานของหลวงอินกับแม่บุปผาให้เร็วที่สุดจากนั้นหมู่เพิ่มก็มาเล่าทุกอย่างให้หลวงอินฟังหลวงอินจึงให้ส่งคนไปเฝ้าจวนเจ้าคุณแสนแล้วจับตาดูมิ่งเอาไว้แล้วต้องรีบหาโกดังที่เก็บปืนไฟให้เร็วที่สุดหลวงอินมาหาแม่บุปผาที่หอนอนและเปิดใจพูดกันตรงๆแม่บุปผารู้ว่าหลวงอินรักมาลีมากและเธอก็รักหลวงอินแบบพี่ชายเท่านั้นเช้าวันต่อมาคุณหญิงทับทิมมาเยี่ยมหลวงอินแทนท่านเจ้าคุณเมื่อคุณหญิงทับทิมเห็นต่างหูของแม่บุปผาและรู้ว่าพ่อของแม่บุปผาคือมั่นจึงมั่นใจว่าแม่บุปผาคือมาลัยทำให้คุณหญิงทับทิมดีใจมากจึงขอคุณหญิงบัวแก้วรับแม่บุปผาไปอยู่ที่จวนพระยาพิพัฒน์โกษามาลีที่แอบดูอยู่จึงรู้ได้ทันทีว่าแม่บุปผาคือน้องสาวของเธอก่อนแม่บุปผาจะไปก็มาลามาลีที่โรงกระดาษแม่บุปผามาที่จวนพระยาพิพัฒน์โกษากับคุณหญิงทับทิมเมื่อแม่ศรีไพรรู้ก็ตกใจมากและพยายามซักถามว่าแน่ใจแล้วหรือคุณหญิงทับทิมจึงบอกว่าไต่ถามประวัติกันเรียบร้อยแล้วและไม่นานแม่ศรีไพรก็บอกให้ขวัญพาท่านเจ้าคุณไปพักในหอนอนเพื่อทานยาหลวงอินมาหามาลีแล้วบอกให้เธอวางใจว่าเขาจะไม่แต่งงานกับแม่บุปผาแน่นอนมาลีบอกว่าตอนนี้คุณหญิงบัวแก้วยังไม่ยอมรับในตัวเธอและถ้าคุณหญิงรู้ว่าเธอมาจากโรงรับชำเราคงไม่มีทางยอมรับเธอแน่นอนหลวงอินจึงเอ่ยถามว่ามาลีรักเขาไหมแต่มาลีไม่ตอบคุณหลวงจึงน้อยใจกลับไปคุณหญิงบัวแก้วมาขอเลิกแต่งงานแต่ดวงของแม่บุปผาไม่ดีและชงกับคุณหลวงคุณหญิงบัวแก้วจึงขอให้ช่วยแก้ดวงให้หลวงอินมาคุยงานกับเจ้าคุณยมราชเมื่อรู้ว่าเอกสารเกี่ยวกับปืนไฟหายไปจึงสั่งให้หลวงอินส่งคนไปดูแลพระยาพิพัฒน์โกษาเพราะท่านเจ้าคุณรู้เห็นเรื่องเอกสารด้วยเมื่อเอกสารหายไปท่านเจ้าคุณอาจถูกปองร้ายหลวงอินจึงสั่งให้หมู่เพิ่มเข้าไปดูแลท่านเจ้าคุณเพื่อให้แนบเนียนจึงให้อ้างว่าเขามาอยู่ดูแลแม่บุปผาคู่มั่นของหลวงอินเมื่อหมู่เพิ่มไปแล้วหลวงอินบังเอิญเจอกับเจ้าคุณแสนทั้งสองคุยกันเจ้าคุณแสนจึงคาดโทษเอาชีวิตหลวงอินแต่หลวงอินก็ไม่เกรงกลัวเจ้าคุณแสนแม้แต่น้อยจากนั้นหลวงอินก็ไปหาจีนหุ้ยที่โรงรับชำเราเพื่อมาสอบถามประวัติของมาลีและถามเกี่ยวกับการตายของพระยาอภัยมนตรีพ่อของเขาแต่จีนหุ้ยขอไม่ตอบและอ้างว่าผ่านมานานแล้วกลัวว่าจะพูดผิดหลวงอินจึงบอกว่าเขาจะรื้อคดีการตายของพ่อเขาขึ้นมาแล้วขอให้จีนหุ้ยช่วยเป็นพยานให้มิงที่แอบฟังทั้งสองคุยกันจึงเอาเรื่องทั้งหมดไปบอกเจ้าคุณแสนเมื่อเจ้าคุณแสนรู้จึงให้มิ่งไปจัดการหลักฐานทั้งหมดก่อนที่หลวงอินจะรื้อคดีที่จวนพระยาพิพัฒน์โกษาแม่บุปผาดีใจมากที่หมู่เพิ่มมาอยู่ที่จวนด้วยแต่ระหว่างที่แม่บุปผาจะพาหมู่เพิ่มไปกราบท่านเจ้าคุณแม่ศรีไพรก็ไม่ยอมให้เข้าไปหมู่เพิ่มจึงเอาเรื่องราวทั้งหมดมาเล่าให้หลวงอินฟังส่วนหลวงอินก็แปลกใจที่ทุกคนต่างช่วยกันปกปิดประวัติของมาลีหลวงอินจะสั่งให้หมู่เพิ่มไปสืบดูว่าท่านเจ้าคุณป่วยเป็นโรคอะไรตอนที่ 10เจ้าคุณแสนเรียกมาลีมาพบแล้วสั่งให้ไปเอาชีวิตของหลวงอินและถ้ามาลีทำไม่สำเร็จคนรอบข้างมาลีรวมทั้งจินหุ้ยจะกลายเป็นเป้าหมายแทนเมื่อมาลีลอบเข้ามาทำร้ายหลวงอินแต่หลวงอินก็ต่อสู้จนรู้ว่าคนที่เราทำร้ายคือมาลี
เขายอมให้เธอทำร้ายเขาแต่มาลีทำไม่ลงเพราะเธอรักหลวงอินมากระหว่างนั้นคุณเทพลูกก็เข้ามาทำร้ายหลวงอินแต่มาลีช่วยไว้หลวงอินจึงรอดมาได้สุดท้ายมาลีก็ยอมเล่าทุกอย่างให้หลวงอินฟังรวมทั้งประวัติของเธอด้วยหลวงอินดีใจมากที่ได้รู้ว่ามาลีคือหญิงสาวที่เขารอคอยมาตลอดที่จวนพระยาพิพัฒน์โกษาแม่บุปผามาหาหมู่เพิ่มเพื่อบอกว่าเธอจะไม่แต่งงานกับหลวงอินแต่แม่ศรีไพรมาเห็นจึงต่อว่าแม่บุปผาลงมาหาผู้ชายถึงเรือนแม่บุปผาจึงกลับไปจากนั้นขวัญก็เข้ามาเตือนหมู่เพิ่มว่าอยู่ที่เรือนนี้ต้องระวังแม่ศรีไพรและชดให้ดีวันรุ่งขึ้นท่านเจ้าขุนเวียนหัวจึงขอมานั่งรับลมข้างนอกแม่ศรีไพรจึงรีบไปต้มยามาให้ระหว่างนั้นขวัญก็เอายาให้ท่านเจ้าขุนกินเมื่อคุณหญิงทับทิมเห็นก็ตกใจท่านเจ้าขุนจึงกระซิบบอกคุณหญิงทับทิมเมื่อแม่ศรีไพรเอายามาให้ท่านเจ้าขุนกินท่านเจ้าขุนจึงอาเจียนออกมาเป็นเลือดจากนั้นคุณหญิงทับทิมก็เรียกขวัญมาทำเรื่องยาจนได้รู้ว่ามาลียังไม่ตายและยังเอายาลูกกลอนมาช่วยถอนพิษให้ท่านเจ้าขุนด้วยแม่บุปผาจึงเอ่ยถามว่ามาลีคือใครคุณหญิงทับทิมจึงเล่าทั้งหมดให้ฟังแล้วบอกว่ามาลีคือพี่สาวของเธอที่จวนหลวงอินมาลีจะไปหาเจ้าคุณแสนแล้วโกหกว่าฆ่าหลวงอินไม่ได้เลยหนีออกจากจวนมาแล้วหาทางเข้าไปอยู่ในจวนเจ้าคุณแสนเพื่อจะได้สืบข้อมูลจากเจ้าคุณแสนมาบอกกับหลวงอินหลวงอินไม่อยากให้เธอไปแต่ก็ห้ามมาลีไม่ได้จึงได้แต่บอกให้เธอระวังตัวให้มากที่จวนเจ้าคุณแสนมาลีมาแซงขอพึ่งใบบุญเจ้าคุณแสนเจ้าคุณแสนจึงคาดโทษว่าถ้ามาลีไม่ซื่อสัตย์เขาจะจัดการเธอเองเมื่อจินหุยรู้ก็รีบมาหามาลีที่จวนเจ้าคุณแสนและต่อว่าชีวิตของเขากับผู้หญิงโรงรับชำเราไม่มีค่าพอที่มาลีจะเอาชีวิตมาแลกแต่มาลีก็ยืนยันที่จะทำเพราะเธอตัดสินใจแล้วที่จวนพระยาพิพัฒน์โกษาเพิ่มกำลังจะไปหาหลวงอินแต่แม่บุปผามาคุยกับหมู่เพิ่มเรื่องอาการป่วยของท่านเจ้าคุณเสียก่อนแล้วมาเล่าว่าอาการป่วยของท่านเจ้าคุณไม่ได้เป็นอาการป่วยธรรมดาแต่มีคนวางยาท่านเจ้าคุณก่อนที่หมู่เพิ่มจะไปด้วยความเป็นห่วงจึงบอกให้เธอระวังตัวและเขาจะรีบกลับเมื่อหมู่เพิ่มไปแล้วขวัญก็มาเตือนแม่บุปผาว่าอย่าเอาเรื่องอาการป่วยของท่านเจ้าคุณไปเล่าให้คนนอกจวนฟังและคนที่แม่บุปผาควรไว้ใจที่สุดคือคุณทับทิมจากนั้นแม่บุปผาก็ถามข้อมูลของมาลีแต่ขวัญก็ไม่รู้ว่ามาลีอยู่ที่ไหนแม่บุปผาจึงบอกว่าเธอรู้จักคนชื่อมาลีแต่มาจากโรงรับชำเราขวัญจึงบอกว่าไม่น่าจะใช่มาลีแน่นอนคุณหญิงบัวแก้วได้ฤกษ์แต่งงานมาก็รีบมาบอกหลวงอินแต่หลวงอินก็ยังยืนยันว่าจะไม่แต่งและตัดบทว่าจะไปตามมาลีกลับทำให้คุณหญิงบัวแก้วโกรธจนเป็นลมไปเมื่อมาลีอยู่ที่จวนเจ้าคุณแสนก็แอบสืบความลับของเจ้าคุณแสนระหว่างนั้นมิงเข้ามาแจ้งข่าวว่าหลวงอินไปตามมาลีที่โรงรับชำเราแต่ไม่เจอจึงกลับไปเจ้าคุณแสนเห็นว่าเวลานี้กำลังดีที่จะขนปืนไปออกจากที่ซ่อนมาลีที่แอบฟังอยู่จึงได้ยินทั้งหมดหมู่เพิ่มเอาข้อมูลในจวนพระยาพิพัฒน์โกษามาเล่าให้หลวงอินฟังหลวงอินจึงเล่าว่ามาลีคือลูกสาวอีกคนของพระยาพิพัฒน์โกษาเมื่อหลวงอินกับหมู่เพิ่มคุยงานกันเสร็จก็ไปที่จวนเจ้าคุณแสนเพื่อบอกว่าเขาจะรื้อคดีพระยาอภัยมนตรีพ่อของเขาขึ้นมาใหม่แต่ขุนเทพลูเข้ามาขวางเพราะเขาดูแลที่จวนเจ้าคุณแสนอยู่แต่หลวงอินก็ยืนยันที่จะไปที่จวนเจ้าคุณแสนหลวงอินมาขอสอบปากคำเพิ่มเกี่ยวกับคดีของพระยาอภัยมนตรีมาลีที่แอบฟังอยู่จึงมาถามกับจีนหุยว่าเขาฆ่าพ่อของหลวงอินหรือไม่แต่จีนหุยไม่ยอมตอบมาลีจึงเข้าใจว่าจีนหุยทำและขอยืนอยู่คนละฝั่งกับจีนหุยที่จวนพระยาพิพัฒน์โกษาแม่บุปผาจะเข้าไปดูไลท่านเจ้าคุณในฐานะลูกแต่แม่ศรีไพรเข้ามาห้ามเพราะได้ตกลงกับคุณหญิงทับทิมแล้วว่าถ้าคุณหญิงทับทิมไม่อยู่แม่ศรีไพรจะดูแลท่านเจ้าคุณเองเรื่องนี้ทำให้ทองดีและผ่องตบตีกันเมื่อคุณหญิงทับทิมกลับมาเห็นจึงสั่งให้โบยคนละยกทำให้แม่ศรีไพรโกรธมากที่ผ่องโดนเคี่ยนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ทางด้านเจ้าคุณแสนก็พยายามเข้ามาทำไม่ดีมีร้ายมาลีถึงในหอนอนตอนที่11มาลีเกือบเสียท่าให้กับเจ้าคุณแสนแต่แม่ศรีไพรมาขอพบเจ้าคุณแสนเสียก่อนและบอกว่ามีเรื่องด่วนเจ้าคุณแสนจึงรีบออกไปพบ
แม่สีไพรคุยกับเจ้าคุณแสนเรื่องพระยาพิพัฒน์โกษาเจ้าคุณแสนจึงแนะนำให้หาใบฎีกาให้เจอก่อนจากนั้นให้ฆ่าท่านเจ้าคุณเสียเจ้าคุณแสนให้ยาพิษกับแม่สีไพรไปเพื่อจัดการกับท่านเจ้าคุณเมื่อแม่สีไพรกลับไปแล้วเจ้าคุณแสนจึงสั่งการกับมิ่งว่าวันรุ่งขึ้นได้ข่าวไปขนปืนไฟที่ซ่อนไว้ที่ป้อมร้างหันตราแล้วเอาลงเรือล่องขึ้นไปบนคลองหันตรากรมหมื่นจะให้คนไปรอรับอยู่ที่นั่นมาลีที่แอบฟังอยู่ได้ยินทั้งหมดจึงส่งสารมาแจ้งข่าวกับหลวงอินส่วนมาลีก็ไปรอหลวงอินที่นั่นมาลีถูกมิ่งจับได้แต่หลวงอินก็มาช่วยเอาไว้ได้ทันเจ้าคุณแสนจึงท้าประลองดาบกับหลวงอินเมื่อหมู่เพิ่มมาถึงก็ค้นหาปืนไฟแต่ก็ไม่พบหลวงอินจึงจำใจต้องปล่อยเจ้าคุณแสนไปที่จวนพระยาพิพัฒน์โกษาคุณหญิงทับทิมเห็นว่ายาลุกกลอนหมดแล้วและมาลีก็ยังไม่กลับมาจึงให้ขวัญออกไปตามหามาลีแม่บุปผาจึงแนะนำให้ขวัญลองไปหามาลีที่โรงรับชำเราดูที่โรงรับชำเราจีนหุ้ยยังโกรธมาลีอยู่จึงไม่ยอมทำยาลุกกลอนให้กับขวัญหลวงอินพามาลีกลับมาที่จวนและให้ไปอยู่ที่โรงกระดาษเหมือนเดิมแต่ไม่ต้องทำงานเยี่ยงบ่าวแล้วเพราะเธอเป็นลูกสาวของพระยาพิพัฒน์โกษามีศักดิ์เท่ากับแม่บุปผาและเขาก็ยืนยันหนักแน่นว่าจะไม่แต่งงานกับแม่บุปผาแต่จะแต่งงานกับมาลีเท่านั้นเมื่อหลวงอินกลับมาบนจวนก็พบว่าเจ้าคุณแสนและเจ้าคุณยมราชมารออยู่แล้วเนื่องจากเจ้าคุณแสนไปแจ้งเจ้าคุณยมราชว่าหลวงอินยกเอาหญิงงามเมืองมาเป็นเมียซึ่งผิดกฎพระอัยการอย่างหนักโทษต้องจองจำทั้งผัวและเมียแต่เมื่อแฟงไปตามมาลีก็พบว่าเธอไม่อยู่แล้วหลวงอินจึงบอกว่านางกลับจวนพ่อของนางไปแล้วเพราะพ่อของเธอคือพระยาพิพัฒน์โกษาทำให้ทุกคนตกใจมากแต่กฎก็ต้องเป็นกฎหลวงอินจึงถูกจับตัวไปจองจำในคุกผู้หญิงบัวแก้วทั้งโกรธทั้งเสียใจจึงเป็นลมไปที่จวนพระยาพิพัฒน์โกษาแม่สีไพรก็เข้ามาในห้องของท่านเจ้าคุณพร้อมกับบ่าว2 คนพร้อมกับล็อกห้องแล้วบีบบังคับให้ท่านเจ้าคุณเอาฎีกามาให้แต่ท่านเจ้าคุณไม่ยอมบอกแม่สีไพรจึงบังคับให้ท่านเจ้าคุณกินยาพิษแม่บุปผาที่อยู่หน้าห้องเมื่อได้ยินเสียงเอะอะในห้องจึงให้ทองดีไปปีนเข้าทางหน้าต่างแล้วเปิดประตูให้เธอเข้าไปเมื่อแม่บุปผาเข้าไปได้แม่สีไพรโกรธจึงตบหน้าแม่บุปผาคุณหญิงทับทิมเข้ามาพอดีจึงต่อว่าแม่สีไพรและตบเธอที่วางยาท่านเจ้าคุณจากนั้นแม่สีไพรก็หนีออกจากเรือนไปหมู่เพิ่มมาพอดีคุณหญิงทับทิมจึงเล่าให้หมู่เพิ่มฟังและให้เขาไปตามจับตัวแม่สีไพรมาให้ได้เมื่อหมู่เพิ่มตามมาและเกือบจะแม่สีไพรได้แต่ชดก็เข้ามาช่วยแม่สีไพรเสียก่อนแล้วให้เธอรีบหนีไปจากนั้นชดกับหมู่เพิ่มก็สู้กันจนชดพลาดท่าถูกหมู่เพิ่มฆ่าตายส่วนแม่สีไพรก็หนีไปหาเจ้าคุณแสนแต่เขากลับไม่สนใจและโทษว่าทั้งหมดนี้เป็นความคิดของเธอคนเดียวเขาไม่รู้เห็นด้วยแล้วบอกให้เธอฆ่าตัวตายไปเสียเพื่อหนีความผิดเมื่อไม่มีทางเลือกแม่สีไพรจึงต้องทำแต่ระหว่างนั้นหมู่เพิ่มที่ตามแม่สีไพรมาก็ได้ยินเรื่องราวที่แม่สีไพรคุยกับเจ้าคุณแสนทั้งหมดและได้รู้ความจริงว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเจ้าคุณแสนและคิดก่อการกบฏคือกรมหมื่นเทพพิพิธที่จวนพระยาพิพัฒน์โกษาอาการของท่านเจ้าคุณทรุดหนักมาลีกลับมาพอดีเมื่อคุณหญิงทับทิมเจอกับมาลีก็ดีใจมากจึงพามาลีไปหาท่านเจ้าคุณเมื่อมาลีเห็นอาการของท่านเจ้าคุณก็รู้ว่าถูกวางยาจึงรีบไปหาจีนหุ้ยแต่ขวัญกลับมาพอดีและบอกว่าเขาไปหาจีนหุ้ยแล้วเขายังโกรธมาลืออยู่จึงไม่ยอมมอบยาให้มาลีจึงไปหาจีนหุ้ยเองเมื่อมาลีไปหาจีนหุ้ยที่โรงรับชำเราก็กล่าวขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำลงไปพร้อมกับขอให้จีนหุ้ยช่วยไปรักษาเจ้าคุณพ่อของเธอจีนหุ้ยจึงยอมไปรักษาให้ทางด้านหลวงอินก็ถูกจับมาขังคุกเจ้าคุณยมราชมาคุยกับหลวงอินว่าให้เขาอยู่ในนี้ไปก่อนเมื่อพระยาพิพัฒน์โกษาถวายฎีกาสำเร็จทุกอย่างก็จะจบต่อมาหมู่เพิ่มมาหาหลวงอินแล้วเล่าทุกอย่างให้หลวงอินฟังรวมทั้งเรื่องที่เขาได้ยินแม่สีไพรคุยกับเจ้าคุณแสนเรื่องกรมหมื่นเทพพิพิธด้วยคุณหญิงบัวแก้วมาเฝ้าท้าววรจันทร์ที่วังหลวงและอ้อนวอนขอให้ท้าววรจันทร์ช่วยระหว่างนั้นกรมหมื่นเทพพิพิธก็เข้ามาเฝ้าท้าววรจันทร์ท้าววรจันทร์จึงเล่าให้กรมหมื่นเทพพิพิธฟังกรมหมื่นเทพพิพิธจึงกำชับว่าจะบอกว่าเจ้าคุณแสนแจ้งความเท็จนั้นต้องระวังให้มาก
เพราะเจ้าคุณแสนเป็นข้าของขุนหลวงจากนั้นกรมหมื่นเทพพิพิธก็มาหาหลวงอินที่คุกเพื่อเตือนหลวงอินและย้ำว่าถ้าเขาทำการสำเร็จจะปล่อยหลวงอินออกมาแล้วให้เขามาทำงานด้วยตอนที่12จีนหุ้ยรักษาพระยาพิพัฒน์โกษาจนหายท่านเจ้าคุณจึงขอบคุณที่จีนหุ้ยช่วยตนและยังช่วยดูแลมาลีมาตั้งแต่เด็กจีนหุ้ยกลัวความลับที่ตนมาจากโรงรับชำเราจะแตกจึงรีบขอตัวกลับมาลีมาส่งแล้วบอกว่าว่างๆจะไปเยี่ยมแต่จีนหุ้ยห้ามไว้เพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่ามาลีมาจากโรงรับชำเราหมู่เพิ่มมาแจ้งข่าวการตายของแม่ศรีไพรกับท่านเจ้าคุณและคุณหญิงทับทิมจากนั้นหมู่เพิ่มก็รีบกลับไปที่จวนหลวงอินมาลีและแม่บุปผาที่เห็นว่าหมู่เพิ่มรีบกลับจึงเอ่ยถามถึงหลวงอินหมู่เพิ่มจึงเล่าว่าหลวงอินถูกจับขังคุกอยู่เขาจึงต้องรีบกลับไปดูแลคุณหญิงบัวแก้วเมื่อมาลีรู้ก็จะไปหาหลวงอินแต่หมู่เพิ่มห้ามไว้เพราะถ้ามาลีไปจะถูกคุมขังทั้งคู่ระหว่างนั้นคุณหญิงทับทิมมาได้ยินเรื่องที่ทั้งสามคุยกันจึงถามมาลีเกี่ยวกับโรงรับชำเรามาลีจึงยอมเล่าทุกอย่างให้คุณหญิงทับทิมฟังและขอร้องไม่ให้บอกท่านเจ้าคุณเพราะกลัวว่าอาการจะทรุดหนักที่จวนหลวงอินคุณหญิงบัวแก้วคุยกับแพงว่าเธอจะไม่เอามาลีมาเป็นสะใภ้แน่นอนยังไงเธอก็จะให้หลวงอินกับแม่บุปผาแต่งตามฤกษ์ที่ได้มาแม้แพงจะพยายามพูดค้านแต่คุณหญิงบัวแก้วก็ไม่ฟังวันต่อมาคุณหญิงบัวแก้วเอาฤกษ์แต่งงานของหลวงอินกับแม่บุปผามาให้ท้าววรจันทร์ดูท้าววรจันทร์ก็ค้านเพราะดวลไม่สมพงกันคุณหญิงบัวแก้วจึงรีบบอกว่าเธอได้ฤกษ์แต่งงานของหลวงอินกับแม่บุปผาแล้วท้าววรจันทร์จึงเอ็ดว่าดวงไม่สมพงกันไม่ควรแต่งแต่คุณหญิงบัวแก้วก็ไม่ฟังแล้วขอตัวกลับไปจากนั้นคุณหญิงทับทิมก็เอาฎีกาจากพระยาพิพัฒน์โกษามาถวายท้าววรจันทร์เพราะท่านเจ้าคุณป่วยจึงเข้าถวายฎีกากับขุนหลวงเองไม่ได้จึงให้เอาฎีกามาปรึกษากับท้าววรจันทร์ว่าควรทำยังไงดีเพราะเรื่องนี้ร้ายแรงมากเมื่อท้าววรจันทร์อ่านฎีกาจึงรู้ว่าเป็นรายงานเกี่ยวกับการขนปืนไฟเพื่อก่อการกบฏเมื่อท้าววรจันทร์อ่านจบก็ตกใจมากทางด้านเจ้าคุณแสนก็มาเฝ้ากรมหมื่นเทพพิพิธกรมหมื่นเทพพิพิธจึงสั่งให้เคลื่อนย้ายปืนไฟเข้ามาแล้วท่านจะส่งคนไปรอรับเจ้าคุณแสนจึงรีบดำเนินการทันทีทางด้านจีนหุ้ยก็นำเอกสารบัญชีที่เจ้าคุณแสนสั่งซื้อฝิ่นและปืนไฟแล้วไม่ยอมจ่ายภาษีให้กับหลวงจากปัตตวียมาให้กับหลวงอินพร้อมกับเล่าเกี่ยวกับคืนที่พระยาอภัยมนตรีตายว่าคืนนั้นพระยาอภัยมนตรีเอาเอกสารบัญชีนี้ไปแจ้งกับเจ้าขุนแสนที่จวนเมื่อเจ้าขุนแสนรู้จึงเอาน้ำชาที่จีนหุ้ยทำแล้วใส่ยาพิษไว้ให้พระยาอภัยมนตรีกินเมื่อพระยาอภัยมนตรีตายเจ้าขุนแสนจึงให้จีนหุ้ยจัดฉากว่าพระยาอภัยมนตรีไปสู่ฝิ่นที่โรงรับชำเราจนตายหลวงอินได้ยินความจริงทั้งหมดก็โกรธจีนหุ้ยและเจ้าขุนแสนมากจีนหุ้ยจึงกล่าวขอโทษหลวงอินและพร้อมรับผิดทุกอย่างที่จวนพระยาพิพัฒน์โกษามาลีจะไปหาหลวงอินแม่บุปผาพยายามห้ามแต่มาลีก็ไม่ฟังหมู่เพิ่มมาพอดีจึงช่วยห้ามเพราะกลัวว่ามาลีจะทำให้เสียแผนเมื่อจีนหุ้ยกลับมาที่โรงรับชำเรามิงที่รออยู่จึงถามว่าจีนหุ้ยไปทำอะไรที่กรมพระนครบาลมิงรู้ได้ทันทีว่าจีนหุ้ยจะทรยศจึงคิดฆ่าจีนหุ้ยแต่มาลีก็มาช่วยพอดีพอมาลีพลาดท่าจีนหุ้ยจึงมารับมีดแทนแต่ระหว่างนั้นหลวงอินก็มาช่วยเอาไว้ได้ทันหลวงอินให้มิ่งมอบตัวแต่มิ่งไม่ยอมและแทงตัวตายมาลีทำแผลให้กับจีนหุ้ยหลวงอินมาบอกให้จีนหุ้ยระวังตัวเขาจะส่งคนมาดูแลความปลอดภัยให้แล้วจีนหุ้ยก็บอกที่ซ่อนปืนไฟหลวงอินจึงให้หมู่เพิ่มรีบไปตรวจดูจากนั้นมาลีก็เอาของมาคืนหลวงอินเพื่อตัดขาดความสัมพันธ์เพราะไม่อยากให้เขาต้องลำบากเพราะเธออีกเมื่อหมู่เพิ่มมาตรวจดูก็พบว่าปืนไฟถูกขนออกไปหมดแล้วโดยขุนเทพลูได้ให้คนมาขนปืนไฟไปโยนทิ้งน้ำทั้งหมดหมู่เพิ่มรีบมาแจ้งหลวงอินจึงบอกว่าถ้าเอาเรื่องเจ้าคุณแสนเรื่องปืนไฟไม่ได้เขาก็จะเอาเรื่องที่เจ้าคุณแสนวางยาพ่อของเขาแทนหมู่เพิ่มจึงแนะนำให้บอกขุนเทพลู
หลวงอินจึงเล่าทั้งหมดให้หมู่เพิ่มฟังว่าเขาคิดว่าขุนเทพลูเป็นพวกเดียวกับเจ้าขุนแสนเพราะไม่ว่าจะทำอะไรเจ้าขุนแสนก็ไหวตัวทันทุกครั้งหลวงอินกับหมู่เพิ่มจึงมาจวนของเจ้าขุนแสนก็พบว่าขุนเทพลูอยู่ที่นี่จริงๆแต่พบว่าเจ้าขุนแสนไม่อยู่หลวงอินจึงบอกว่าเขาจะเอาผิดเจ้าขุนแสนเรื่องที่เจ้าขุนแสนวางยาพ่อของเขาและยังกระซิบบอกว่าอย่าให้เขาต้องพูดว่าแท้จริงแล้วขุนเทพลูคือลูกของเจ้าขุนแสนจากนั้นหลวงอินและหมู่เพิ่มก็ไปตามเจ้าขุนแสนที่ตำหนักกรมหมื่นเทพพิพิธทางด้านเจ้าขุนแสนมาเข้าเฝ้ากรมหมื่นเทพพิพิธกรมหมื่นเทพพิพิธจึงทวงถามถึงปืนไฟที่เจ้าขุนแสนให้ขุนเทพลูไปขนมาให้เพราะปืนไฟยังมาไม่ถึงทำให้กรมหมื่นโกรธมากจึงไล่เจ้าขุนแสนกลับไปเช็คดูเมื่อเจ้าขุนแสนกลับออกมาก็พบว่าหลวงอินมารออยู่แล้วเพื่อเชิญเจ้าขุนแสนไปที่กรมพระนครบาลเจ้าขุนยมราชต้องการสอบปากคำท่านเจ้าขุนตอนแรกเจ้าขุนแสนไม่ยอมไปหลวงอินจึงขู่ว่าถ้าอยากให้คนทั้งวังรู้ว่าเจ้าขุนแสนแอบลอบมาพบกรมหมื่นเพื่อทำรหัสลับบางอย่างหลวงอินก็ยอมที่จะแลกกับหัวของเขาเองสุดท้ายเจ้าขุนแสนก็ต้องยอมไปที่กรมพระนครบาลกับหลวงอินเมื่อขุนเทพลูรู้ก็โกรธหลวงอินมากที่จับพ่อของเขาเข้าคุกขุนเทพลูจึงรีบไปหาเจ้าขุนแสนที่กรมพระนครบาลทันทีเจ้าขุนแสนด่าว่าขุนเทพลูและบังคับให้ขุนเทพลูรีบเอาปืนไฟไปให้กรมหมื่นเทพพิพิธให้เร็วที่สุดตอนที่13พระยาพิพัฒน์โกษามาหามาลีที่โรงรับชำเราเพื่อรับเธอกลับจวนเพราะความจริงปรากฏแล้วว่าแม่ของเธอไม่ได้คบชู้จีนหุยก็ยืนยันว่าถึงแม้ว่ามาลีจะอยู่ที่โรงรับชำเราแต่เธอไม่เคยเป็นหญิงงามเมืองท่านเจ้าคุณจึงขอบคุณจีนหุยที่ช่วยดูแลมาลีมาอย่างดีแต่มาลีขอยังไม่กลับจวนขอให้ผ่านงานแต่งงานของบุปผากับหลวงอินก่อนแล้วเธอค่อยกลับไปคุณหญิงบัวแก้วดีใจและจัดแจงเตรียมงานแต่งให้กับหลวงอินและแม่บุปผาและกำชับให้หลวงอินอยู่ในจวนจนกว่าจะถึงงานแต่งแล้วค่อยออกไปเมื่อออกจากหอนอนของหลวงอินแฟงก็มาพูดย้ำเรื่องแต่งงานแบบคลุมถุงชนจะทำให้ทุกคนไม่มีความสุขแต่คุณหญิงบัวแก้วก็ไม่สนใจคุณหญิงทับทิมมาคุยกับแม่บุปผาเรื่องงานแต่งและคุณหญิงก็รู้ว่าเธอมีคนอื่นในใจแต่ก็ขอให้เธอแต่งเพื่อความมั่นคงในชีวิตของตัวเธอเองเมื่อถึงวันแต่งงานของหลวงอินกับแม่บุปผามาลีก็ปรุงเครื่องหอมมาเป็นของมั่นให้แม่บุปผางานแต่งงานผ่านพ้นไปได้ด้วยดีท่ามกลางความเสียใจของหลวงอินมาลีบุปผาและหมู่เพิ่มในคืนเข้าหอหลวงอินมานอนที่พื้นแล้วให้แม่บุปผาอยู่บนเตียงและไม่แตะต้องตัวแม่บุปผาอีกคืนนั้นมาลีนอนไม่หลับจึงมาปรุงเครื่องหอมท่านเจ้าคุณจึงออกมาคุยเรื่องแม่บุงาและกล่าวขอโทษกับทุกเรื่องที่ผ่านมาวันต่อมาคุณหญิงบัวแก้วย้ำกับแม่บุปผาว่าตอนนี้เธอเป็นนายหญิงของจวนนี้แล้วต้องสำรวมให้มากห้ามเล่นซนเป็นเด็กอีกจากนั้นแม่บุปผาก็มาหามาลีที่โรงรับชำเรามาลีจึงดุดว่าแม่บุปผาไม่ควรมาที่นี่เพราะกลัวว่าจะเสื่อมเสียถึงคุณหลวงได้แม่บุปผามาย้ำว่าเธอไม่ได้รักหลวงอินและหลวงอินก็รักมาลีมากมาลีจึงพูดตามตรงว่าเธอก็รักหลวงอินมากเช่นกันแต่เธอก็รักแม่บุปผามากเธอยินดีถ้าคนที่เธอรักทั้งสองคนมีความสุขแม่บุปผาจึงกอดมาลีด้วยความสบายใจขึ้นแม่บุปผากลับมาที่จวนคุณหญิงบัวแก้วจับได้ว่าแม่บุปผาไปหามาลีที่โรงรับชำเราจึงสั่งให้เคี่ยนทองดีจากนั้นแม่บุปผาก็กราบขอโทษคุณหญิงบัวแก้วคุณหญิงบัวแก้วจึงย้ำว่าตอนนี้เธอเป็นเมียหลวงอินแล้วจะทำอะไรต้องรักษาเกียรติให้ผัวด้วยทางด้านหลวงอินก็มาหาพระยาพิพัฒน์โกษาที่จวนพร้อมกับบัญชีที่จีนหุยให้มาเพื่อจะให้ท่านเจ้าคุณช่วยรื้อคดีพ่อของหลวงอินและเอาผิดกับเจ้าคุณแสนท่านเจ้าคุณจึงรับปากที่จะช่วยเดินเรื่องให้แล้วท่านเจ้าคุณก็ย้ำว่าเรื่องปืนไฟนั้นกระทบกับคนใหญ่โตหลายคนต้องระวังให้ดีคุณหญิงทับทิมพามาลีเข้าวังเพื่อมาพบกับท้าววรจันทร์เมื่อท้าววรจันทร์ได้พบมาลีและได้ทดลองกลิ่นน้ำปรุงของมาลีก็ถูกใจมากจึงขอมาลีเข้าไปอยู่ในวังเมื่อกลับมาคุณหญิงทับทิมก็มาคุยกับท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณก็เห็นด้วยที่จะส่งมาลีเข้าวังเพราะถ้ามาลีอยู่จวนเขาก็ห่วงเรื่องหลวงอินท่านเจ้าคุณกับคุณหญิงทับทิมจึงจะส่งมาลีเข้าวังในวันมะรืนนี้
หลวงอินมาคุยกับเจ้าคุณยมราชว่ายังไม่มีการเคลื่อนไหวเพราะตอนนี้จับเจ้าคุณแสนคุมขังอยู่แต่หลวงอินบอกให้ระวังขุนเทพลูเพราะขุนเทพลูเป็นลูกลับๆของเจ้าคุณแสนกับหญิงงามเมืองและอ้างว่าเป็นเด็กที่เก็บมาเลี้ยงโดยอาศัยเจ้าคุณยมราชคนก่อนจึงเข้ามาทำงานในกรมพระนครบาลจนไต่เต้าขึ้นมาเป็นขุนเทพลูในปัจจุบันและคอยทำงานให้เจ้าคุณแสนแบบลับๆทางด้านขุนเทพลูก็มาเข้าเฝ้ากรมมหมื่นเทพพิพิธเพื่อยื่นข้อเสนอให้กรมมหมื่นช่วยพาเจ้าคุณแสนพอดของเขาออกจากแผ่นดินอยุธยาโดยเขาจะขนปืนไฟมาทั้งหมดมาให้กรมมหมื่นเทพพิพิธเองกรมมหมื่นจึงคิดว่าวันมะรืนเรือของวิลันดาจะออกจากกรุงศรีท่านจะให้เขาและท่อติดเรือออกไปแต่กรมมหมื่นให้ขุนเทพลูรีบขนปืนไฟมาให้ก่อนที่จะไปกับพวกวิลันดาและถ้าไปแล้วก็อยากกลับมาที่กรุงศรีอยุธยาอีกจากนั้นขุนเทพลูก็เอาเรื่องทั้งหมดไปแจ้งเจ้าคุณแสนในคุกรวมทั้งเรื่องที่เขาเอาปืนไฟไปทิ้งน้ำหมดแล้วทำให้เจ้าคุณแสนโกรธขุนเทพลูมากหลวงอินบังเอิญเจอมาลีเข้าจึงขอคุยด้วยและขอถุงบูหงาที่เหลือจากไปทำบุญมาลีจึงให้ถุงบูหงาแก่หลวงอินแล้วรีบไปช่วยงานท้าววรจันทร์จากนั้นหลวงอินก็มาคุยกับเจ้าคุณยมราชเรื่องคดีพ่อของเขากับเรื่องคดีของเจ้าคุณแสนจากนั้นหลวงอินก็ไปจัดกำลังเพื่อพาเจ้าคุณแสนไปชำระความหลวงอินบังเอิญมาเจอกรมมหมื่นเทพพิพิธและคุยกันเรื่องเจ้าคุณแสนเมื่อกรมมหมื่นกลับไปหลวงอินก็ให้หมู่เพิ่มไปบอกเจ้าคุณยมราชเพื่อส่งกำลังไปที่คุกกรมมหมื่นเทพพิพิธมาหาเจ้าคุณแสนที่คุกเพื่อถามเรื่องปืนไฟเจ้าคุณแสนจึงบอกว่าไม่รู้ด้วยความโกรธกรมหมื่นจึงให้เจ้าคุณแสนเลือกระหว่างตายด้วยปืนของกรมหมื่นหรือจะกินอาหารที่ใส่ยาพิษสุดท้ายเจ้าคุณแสนก็เลือกที่จะกินอาหารที่ใส่ยาพิษจนตายทางด้านขุนเทพลูก็มาขวางหลวงอินไม่ให้พาพอดของเขาไปตุลาการหลวงอินกับขุนเทพลูจึงต่อสู้กันสุดท้ายขุนเทพลูก็ถูกหลวงอินฆ่าตายเจ้าคุณยมราชและหมู่เพิ่มรีบมาที่คุกกลางน้ำก็พบว่าเจ้าคุณแสนตายแล้วเจ้าคุณยมราชจึงให้หมู่เพิ่มรีบไปตามหลวงอินมาเมื่อหมู่เพิ่มไปหาหลวงอินก็พบว่าขุนเทพลูตายแล้วหลวงอินรีบมาหาเจ้าคุณยมราชที่คุกก็พบว่าเจ้าคุณแสนตายแล้วคาดว่าน่าจะโดนวางยาพิษหลวงอินพบน้ำหมากทุกคนจึงมั่นใจว่าเป็นกรมมหมื่นเทพพิพิธหลวงอินจึงรอคำสั่งจากเจ้าคุณยมราชว่าจะให้ทำอะไรต่อแต่เจ้าคุณยมราชไม่อยากให้เรื่องราวบานปลายใหญ่โตทำให้หลวงอินทำอะไรไม่ได้ตอนที่14ตอนจบกรมหมื่นเทพพิพิธหนีไปที่โคราชแล้วท้าววรจันทร์เสียใจมากจึงเผาฎีกาของพระยาพิพัฒน์โกษาเพื่อไม่ให้ฎีกานี้รู้ไปถึงขุนหลวงสุดท้ายคดีทุกอย่างก็สิ้นสุดลงโดยคดีของพระยาอภัยมนตรีสรุปว่าท่านไม่ได้ลุ่มหลงหญิงโรงรับชำเราและสูบฝิ่นจนตายแต่ท่านคือขุนนางที่ซื่อสัตย์จนวาระสุดท้ายของชีวิตส่วนคดีปืนไฟไม่มีหลักฐานแน่ชัดจึงต้องปิดคดีไปความดีความชอบนี้ทำให้หมู่เพิ่มได้อวยยศจากหมู่เป็นหมื่นระหว่างนั้นคุณท้าวสมศักดิ์กับมาลีผ่านมาหลวงอินจึงขอคุยกับมาลีเพื่อบอกเรื่องที่พ่อของเขาพ้นมนทินแล้วและแม่บุปผาก็ดีใจมากที่มาลีเข้าวังมาลีจึงฝากความระลึกถึงแม่บุปผาแล้วรีบกลับไปเมื่อหลวงอินกลับมาที่จวนก็มาเล่าทั้งหมดให้คุณหญิงบัวแก้วฟังว่าหมู่เพิ่มได้อวยยศเป็นหมื่นชัยบริบาลทุกคนดีใจมากรวมทั้งแม่บุปผาด้วยท้าววรจันทร์มาคุยกับคุณหญิงทับทิมและคุณหญิงบัวแก้วว่าหลวงอินคอยมาตามตื้อมาลีจึงจะยกมาลีให้เป็นเมียพระราชทานแก่หลวงอินตอนแรกคุณหญิงบัวแก้วไม่ยอมท้าววรจันทร์โกรธจึงจะให้กุดหัวทั้งคู่จึงให้ทั้งสองไปลองคุยแล้วกลับมาให้คำตอบอีกทีทางด้านมาลีไม่ยอมคุณหญิงทับทิมจึงขู่ว่าถ้าไม่ยอมก็ห้ามพบปะกับหลวงอินอีกพระยาพิพัฒน์โกษาจึงให้คุณหญิงทับทิมจัดการเรื่องนี้ทางด้านคุณหญิงบัวแก้วก็ไม่ยอมแต่เธอจะให้แม่บุปผาตัดสินใจเรื่องนี้แต่ยังย้ำว่าให้แม่บุปผาคิดดีๆก่อนตัดสินใจคืนนั้นแม่บุปผาตัดสินใจหนีไปโดยเธออยากให้หลวงอินรับมาลีมาเป็นเมียพระราชทานส่วนเธอจะทำตามหัวใจของตัวเองเช่นกันแม่บุปผาหนีมาแถวโรงรับชำเราจึงถูกเหมาเป็นหญิงงามเมืองหมื่นเพิ่มผ่านมาจึงเข้ามาช่วยไว้และบังคับให้แม่บุปผากลับจวนหลวงอินแม่บุปผาไม่ยอมกลับแม่อิ่มจึงพามาพักที่ห้องพักแถวนั้น
เมื่อแม่อิ่มกลับไปแล้วเพิ่มพยายามพูดให้แม่บุปผากลับจวนแม่บุปผาจึงเปิดเผยความในใจว่าเธอรักเพิ่มก็ยอมรับหัวใจตัวเองว่าเขารักแม่บุปผาเช่นกันทั้งสองจึงมีอะไรกันวันรุ่งขึ้นเพิ่มพาแม่บุปผามาที่จวนพระยาพิพัฒน์โกษาเพิ่มมารับโทษเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับท่านเจ้าคุณส่วนแม่บุปผาก็ขอร้องให้มาลีแต่งงานกับหลวงอินเพราะเธอทุกข์ใจกับเรื่องนี้มากทางด้านคุณหญิงบัวแก้วก็ฝันร้ายฝันว่าท้าววรจันทร์บั่นคอเธอเพราะเธอไม่รับมาลีมาเป็นเมียพระราชทานทำให้คุณหญิงบัวแก้วตกใจตื่นวันรุ่งขึ้นทุกคนมาให้คำตอบกับท้าววรจันทร์หลวงอินรับมาลีเป็นเมียพระราชทานท้าววรจันทร์จึงจัดพิธีแต่งให้เมื่อกลับมาที่จวนหลวงอินและมาลีสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกันจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิตวันต่อมามาลีทำขนมมาให้คุณหญิงบัวแก้วชิมคุณหญิงบัวแก้วก็ชมว่าอร่อยมากระหว่างนั้นบ่าวผัวเมียในจวนตีกันคุณหญิงบัวแก้วจึงให้มาลีตัดสินมาลีตัดสินว่าต่อไปทุกคนในจวนเท่าเทียมกันทั้งหญิงและชายห้ามข่มเหงกันและกันอีกทำให้คุณหญิงบัวแก้วพอใจมากจากนั้นเพิ่มก็พาแม่บุปผาเข้ามาเพื่อขอขมาคุณหญิงบัวแก้วและหลวงอินทั้งสองยกโทษให้เพราะคุณหญิงบัวแก้วเห็นแก่แม่บุปผาเพิ่มมารับโทษกับท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณจึงสั่งให้เขาดูแลแม่บุปผาคนเดียวตลอดไประหว่างนั้นมาลีอาเจียนทุกคนจึงดีใจมากที่มาลีตั้งท้องแล้วจากนั้นก็ครองคู่กันอย่างมีความสุขจบบริบูรณ์